สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งคือมันต่างจากคอนเดนเซอร์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็คือรุ่น BM800 นะครับคือคอนเดนเซอร์ตัวนี้สามารถต่อผ่านกับคอมและอัดเสียงได้เลยและที่พิเศษนะครับสามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์อัดเสียงก็ได้มันต่างจากคอนเดนเซอร์ทั่วไปยังไงคือคอนเดนเซอร์ทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะใช้งานเนี่ยมันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับไม่แน่ก็คือต้องผ่านพวกอินเทอร์เฟซหรือมิกเซอร์แต่ตัวนี้ครับสุดยอดเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องข้างในให้ดูว่ามันเป็นยังไงมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างครับผมและนี่ก็คือเสียงจากไมค์คอนเดนเซอร์ BM800 นะครับและนี่ก็คือกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างโอเคครับตอนนี้ผมกำลังเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับข้างในกล่องมีอุปกรณ์อยู่4ชิ้นครับชิ้นแรกก็จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ BM800 ครับนี่ครับรอบๆของไมค์ต่อกันในชิ้นที่2เลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นช็อตเมาส์นะครับเอาไว้สำหรับการสั่นสะเทือนทำให้ไมค์นิ่งครับโอเคครับต่อไปคือชิ้นที่3นะครับก็คือฟองน้ำนั่นเองครับเอาไว้กันลมหรือเสียงน้ำลายต่างๆครับและชิ้นสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยครับสายไมค์นั่นเองครับตัวนี้จะยาวอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับแล้วก็มีหัว2ฝั่งหัวด้านหนึ่งเป็น XLR อีกด้านหนึ่งเป็นแจ็ค 3.5 มิลครับและตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Sound Card USB นั่นเองครับเพื่อช่วยให้เสียงใสสะอาดขึ้นเหมาะกับการใช้อัดมากครับดีกว่าใช้ออนบอร์ดเยอะเลยครับนี่ครับหน้าตาของ Sound Card USBเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเสียบให้ดูอย่างแรกเลยก็เอาสายไมค์เข้าไปเสียบก่อนครับนี่นะครับต่อไปก็จะเป็นหูฟังครับหรือ headphone นั่นเองนะครับโอเคเสียบเข้าไปนี่ครับเอาละครับต่อไปเราจะเชื่อมต่อ Sound Card USB เข้ากับคอมนะครับ Sound Card ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับ MacBook และ PC ครับเอาละครับเราฟังเสียงพูดจากไมค์ BM800 ไปแล้วต่อไปเรามาฟังเสียงร้องกันบ้างครับก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแบบนี้ทุกทีที่ฉันแอบคิดถึงเธอข้างเดียวมันอาจจะดูไม่สมควรห้ามใจยังไงก็ไม่อยู่มันเป็นอะไรไม่รู้ทั้งที่รู้เป็นไปไม่ได้แต่เธอมีเขาข้างกายและเธอก็รักกันมากมายทำได้ก็เพียงแค่ฝันเธอคงไม่มีวันเลือกฉันต้องขอโทษที่ทำให้เธอไม่สบายใจฉันรู้ตัวและฉันไม่เคยคิดมาแทนใครบอกฉันทีว่าฉันควรเลิกหวังคิดไปไกลมีแค่ไม่กี่คำที่มาแทนใจ